ในยุคที่ความสวยคือการมีคุณภาพผิวที่ดูสุขภาพดีและสะท้อนความมั่นใจจากภายในปัญหาริ้วรอยเล็กๆรอบดวงตามักเป็นจุดที่ทำให้ใบหน้าดูอ่อนล้าได้ง่ายวันนี้ Prima Talk จะพาคุณไปอัปเดตเทรนด์การดูแลผิวที่เน้นความละเมียดละไมกับ Fresh Collagen ซึ่งเป็นทางเลือกในการดูแลผิวให้ดูเรียบเนียนและอ่อนโยนไม่ใช่แค่การบำรุงแต่คือการดูแลคุณภาพผิวให้ดูอิ่มน้ำและกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติเพื่อให้คุณมั่นใจในเวอร์ชั่นที่ดูดีที่สุดเราจะมาพูดคุยกับแพทย์ผู้มากประสบการณ์ถึงกลไกการทำงานที่ตอบโจทย์ผิวละเอียดอ่อนไปหากันตอบกันที่ดรเจคลินิกรายการ Prima Talk วันนี้ได้รับเกียรติอย่างสูงจากนายแพทย์ชรัตน์สมรักษ์หรือคุณหมอแจ็คแพทย์ผู้มากประสบการณ์ด้านเวชศาสตร์ความงามและการปรับรูปหน้าจากดรเจคลินิกด้วยประสบการณ์อันยาวนานในการดูแลคุณภาพผิวตลอดจนบทบาทการเป็นผู้ถ่ายทอดองค์ความรู้และเทคนิคเฉพาะทางให้กับบุคลากรทางการแพทย์อย่างต่อเนื่องวันนี้คุณหมอจะมาร่วมวิเคราะห์และเจาะลึกแนวคิดของ Fresh Collagen เพื่อให้ทุกท่านได้รับข้อมูลที่ถูกต้องแม่นยำและอยู่บนพื้นฐานความปลอดภัยตามหลักการแพทย์และดิฉันสุธิดา กาญจนา กันติกุลรับหน้าที่ผู้ดำเนินรายการในวันนี้ในมุมของแพทย์นะคะ Fresh Collagen คืออะไรคะจริงๆแล้ว Fresh Collagen นะครับในมุมของแพทย์เนี่ยคือตัวเติมเต็มที่ใต้ผิวนะครับสำหรับคนที่ขาดคอลลาเจนนะครับและบริเวณไหนที่ควรจะต้องใช้ตัว Fresh Collagen นี้คะเราสามารถเติมได้ทุกจุดเลยนะครับตรงไหนที่เป็นผิวสามารถเติมคอลลาเจนได้หมดเลยเพราะส่วนประกอบของผิวคือคอลลาเจนเป็นหลักๆทั่วใบหน้าใต้ตาร่องแก้มนะครับหน้าแก้มหน้าผากคางคอเนินหน้าอกหลังมือเติมได้หมดเลยครับค่ะซึ่งเมื่อเติมเข้าไปแล้วสิ่งที่เราจะได้คืออะไรนะคะคุณหมอจริงๆก็คือปกติผิวเรามีคอลลาเจนอยู่แล้วแต่เวลาพออายุเยอะขึ้นนะครับหรือว่าทุกๆปีคอลลาเจนเราจะหายไปประมาณ 1% ในทุกๆปีใช่ครับเวลาอายุเยอะขึ้นแสดงว่าคอลลาเจนมันหายไปงั้นเราก็เติมเข้าไปทดแทนเพื่อเสริมเข้าไปครับก็ทำให้รู้สึกว่าผิวมันดูนุ่มเนียนขึ้นนะครับแล้วก็ดูนิ่มขึ้นดูละเอียดขึ้นนะครับจากที่มันแห้งกร้านนี่แอบถามคุณหมอนิดนึงดีกว่าค่ะคุณหมอเมื่อกี้พูดถึงเรื่องของอายุด้วยนะคะทีนี้อายุที่เพิ่มขึ้นเนี่ยนะคะมีส่วนเกี่ยวกับเรื่องของคอลลาเจนที่ลดลงไหมอันนี้แน่นอนครับอันนี้ตรงไปตรงมาเลยจากงานวิจัยเลยนะครับอายุเพิ่มขึ้นนะครับเขาเพิ่มตั้งแต่อายุหลัง25ทุกๆ1ปีคอลลาเจนจะลดลง 1% แล้วอันนี้คือตามวัยตามอายุยังไม่พอสำหรับคนที่เจอมลภาวะหรือภาวะที่ต้องเสี่ยงกับตัวที่ทำให้คอลลาเจนใบหน้ามันลดลงกว่าปกติยกตัวอย่างเช่นโดนฝุ่นโดนแดดโดนความร้อนแล้วก็ลักษณะงานหรือชีวิตประจำวันของแต่ละคนพวกนี้ก็ทำให้คอลลาเจนมันเสื่อมลงได้หรือบางคนออกกำลังกายเยอะๆคอลลาเจนก็หายได้ครับที่ว่าโอเวอร์โหลดยิบเข้าใจอย่างนี้ถูกต้องไหมคะว่าจริงๆพวกเราทุกคนเนี่ยมีคอลลาเจนอยู่แล้วใช่ครับเพียงแต่ว่าจะมีอัตราในการเสื่อมของคอลลาเจนที่แตกต่างกันใช่ครับนะคะซึ่งอาจจะเป็นทั้งจากอายุนะคะจากพอลูชันมลภาวะต่างๆที่เราเลือกใช้ก็จะต้องผ่านการประเมินคุณภาพผิวแบบรายบุคคลถูกต้องไหมคะใช่ครับเพราะว่าบางคนเนี่ยอายุเท่ากันแต่คอลลาเจนไม่เท่ากันเพราะบางคนเราคงได้ยินว่าเติมคอลลาเจนด้วยการทานหรือการดื่มเดี๋ยวนี้ทั้งในสะดวกซื้อทั้งในร้านอาหารหรือร้านบางที่หรือพวกอาหารที่ไปเพิ่มคอลลาเจนแต่ละคนถ้าดูแลแบบนี้ก็โอกาสที่คอลลาเจนแต่ละคนจะไม่เท่ากันก็มีงั้นสภาพผิวของแต่ละคนต้องมาตรวจเป็นเฉพาะรายบุคคลใช่ค่ะซึ่งคุณหมอก็จะวิเคราะห์นะคะแล้วก็ดูแลเพื่อให้เหมาะสมกับสภาพผิวของแต่ละบุคคลต่อไปค่ะใช่ครับคุณหมอคะแล้วทำไมแพทย์ถึงพิจารณานะคะการใช้ Fresh Collagen กับผิวรอบดวงตาคะจริงๆแล้วรอบดวงตาเป็นบริเวณที่บอบบางมากๆนะครับงั้นการที่จะทำอะไรเกี่ยวกับรอบดวงตานะครับต้องคัดเลือกและก็คัดสรรนะครับสารที่จะเติมเข้าไปที่มันต้องละเอียดแล้วก็ดูนุ่มนวลแล้วก็บอบบางสำหรับใต้ตางั้นตัวนี้จึงเป็นทางเลือกต้นๆสำหรับการแก้ไขรอบดวงตาค่ะ Fresh Collagen นะคะแตกต่างจากวิธีการดูแลผิวแบบอื่นๆอย่างไรคะก็จริงๆแล้ว Fresh Collagen คือหนึ่งในวิธีการในการดูแลผิวบริเวณใต้ตา
ซึ่งจริงๆแล้วมันมีหลายตัวมากๆตอนนี้ก็คือเนื่องจากมันเป็นนวัตกรรมใหม่ในเรื่องของการดูแลแล้วในเรื่องของความบอบบางบริเวณใต้ตานั้นตัวเฟสคอลลาเจนนี้น่าจะเป็นอันดับต้นๆในการดูแลที่บริเวณผิวใต้ตาซึ่งการนำมาใช้เนี่ยมีหลักการอย่างไรบ้างคะคุณหมอจริงๆตัวนี้การนำมาใช้เนี่ยถ้าจะบอกว่าในคลินิกความงามหรือว่าโรงพยาบาลนะครับการนำมาใช้อันดับแรกเลยเราจะเน้นในเรื่องของความปลอดภัยอันดับแรกเลยนะครับความปลอดภัยงั้นความปลอดภัยก็เริ่มต้นที่ FDA นะครับ FDA ไม่ว่าจะเป็นทั้งอย.ของไทยนะครับแล้วก็อย.ของอเมริกานั้นถ้าได้อย.ของทั้ง2ตัวเนี่ยอันที่1คือเรื่องความปลอดภัยอันที่2ก็คือการคัดเลือกของแพทย์ว่าผิวของแต่ละท่านใต้ตาแต่ละคนในช่วงอายุแต่ละคนการใช้อาจจะแตกต่างกันปริมาณก็แตกต่างกันตำแหน่งที่ฉีดก็แตกต่างกันนะครับปล่อยยาในแต่ละจุดก็แตกต่างกันการเลือกใช้ของแต่ละตัวอันที่1ก็คือเป็นเรื่องของแพทย์นะครับอันที่2ก็เป็นเรื่องของผู้ใช้หรือคนไข้ที่มารับบริการนะครับอันที่3ก็เป็นเรื่องของการประเมินที่ถูกต้องดังนั้นมันก็จะรวมกันไปหมดเลยครับผมยอดเยี่ยมเลยค่ะตรงนี้เท่ากับทำให้เราเห็นได้อย่างหนึ่งนะคะว่าจริงๆแล้วการวางแผนการรักษาให้เหมาะสมกับแต่ละบุคคลถือเป็นสิ่งจำเป็นแล้วก็เป็นสิ่งสำคัญมากๆใช่ครับถือว่าสิ่งสำคัญเลยแหละครับผมเพราะแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนี่ไงอันนี้สำคัญนะคะเพราะฉะนั้นคิดว่าการวางแผนการรักษาที่ถูกต้องเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นจริงๆค่ะคุณหมอคะอาการหลักๆนะคะที่ถึงเวลาแล้วล่ะค่ะที่เราจะต้องรับบริการ Fresh Collagen เนี่ยมีอาการหลักๆเป็นอย่างไรบ้างคะก็จริงๆอาการหลักๆนะครับอันดับแรกเลยใต้ตาคล้ำนะครับจริงๆใต้ตาคล้ำเนี่ยมันเป็นได้สำหรับทุกเพศทุกวัยเลยนะครับงั้นใครที่ใต้ตาคล้ำอยากแก้ไขสามารถใช้ Fresh Collagen ได้นะครับอันที่2ริ้วรอยใต้ตาริ้วรอยด้วยแก้ไขมาหลายวิธีแล้วแต่ริ้วรอยยังไม่หายหรืออยากให้ดีขึ้น Fresh Collagen ตอบโจทย์นะครับทำให้ดีขึ้นทำให้ริ้วตื้นขึ้นแล้วก็ริ้วรอยหายไปนะครับอันที่3ก็คือเป็นเรื่องของความลึกใต้ตาลึกนะครับใต้ตาลึกเนี่ยมันก็แล้วแต่ทุกเพศทุกวัยเหมือนกันบางคนเพ่งหรือว่าอยู่หน้าจอบ่อยๆใต้ตามันลึกเร็วทั้งลึกทั้งคล้ำทั้งมีริ้วรอยนั้นทั้งลึกทั้งคล้ำทั้งริ้วรอยควรจะมารักษาด้วย Fresh Collagen โอ้โหเป็น3คีย์เวิร์ดนะคะที่เกี่ยวกับเพนพอยท์ที่คนที่มีปัญหาเรื่องของบริเวณรอบดวงตาเนี่ยถึงเวลาที่เราก็จะต้องดูแลตัวเองเนาะซึ่งก็มีหลากหลายทางเลือกนะคะให้คุณได้ดูแลตัวเองกันค่ะการเตรียมตัวนะคะและการดูแลหลังรับ Fresh Collagen เป็นอย่างไรนะคะคุณหมอการเตรียมตัวง่ายมากๆนะครับก็คือก่อนทำนะครับก็พักผ่อนให้เพียงพองดยาต่างๆที่เกี่ยวกับการแข็งตัวของเลือดนะครับประมาณ1สัปดาห์นะครับหรือกิจกรรมที่จะทำให้เกี่ยวกับเรื่องของเลือดไหลเวียนเยอะอย่างเช่นแอลกอฮอล์ดื่มอาจจะงดอย่างน้อย 1-2 วันครับอย่างน้อย24ชั่วโมงส่วนหลังจากการรับบริการในเรื่องของ Fresh Collagen แล้วก็ง่ายมากๆก็คือบริเวณที่เราฉีดงดการนวดนะครับการถูการไปจับบริเวณนั้นนะครับอย่างน้อย24ชั่วโมงนะครับป้องกันไม่ให้เกิดการ bruising หรือว่าการเขียวช้ำนะครับป้องกันการเกิดการอักเสบนะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะน่าจะมีการทานยาป้องกันการอักเสบการลดบวมนะครับแล้วก็แก้ปวดสำหรับบางเคสส่วนใน2สัปดาห์หลังฉีดก็ควรงดการนวดหน้าทำหน้างดการอบซาวน่างดการยิงเลเซอร์บริเวณนั้นค่ะแอบถามคุณหมอนิดนึงค่ะหลังจากเรารับการฉีด Fresh Collagen แล้วเนี่ยเราสามารถคือไปทำงานได้ไหมคะในวันรุ่งขึ้นค่ะอันนี้คือข้อดีของตัว injection ที่เป็น Fresh Collagen ก็คือทำเสร็จหลัง4ชั่วโมงทำกิจกรรมได้ตามปกติเลยทำกิจกรรมได้ออกไปทานข้าวหรือว่าออกไปช้อปปิ้งได้ปกติเลยโอเคงั้นแอบถามแทนใจหลายคนนะคะคุณหมอคือทำ Fresh Collagen แล้วมีระยะเวลาพักฟื้นไหมจะต้องลางานกี่วันอันนี้พอจะแชร์ข้อมูลให้กับพวกเราได้ทราบไหมคะอันนี้ไม่ต้องลางานเลยครับหลังฉีดเสร็จ1ชั่วโมงอยากทำอะไรก็ได้ไม่มีปัญหาเลยนะครับไปทำงานได้ตามปกติไม่บวมไม่ช้ำไม่เขียวน้อยมากๆครับถ้าวางแผนดีนะครับเตรียมตัวก่อนทำได้ดีนะครับระหว่างทำไม่มีปัญหาภาวะแทรกซ้อนหลังฉีดทำอย่างอื่นได้ปกติเลยโอ้โหอันนี้ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะคุณหมอก็เป็นประโยชน์เนอะสำหรับคนหลายๆคนเลยที่ไม่ว่าจะต้องไปทำงานหรือว่าจะต้องไปเรียนต่ออะไรแบบนี้นะคะก็นับว่าไม่ต้องเสียเวลาทำเสร็จกลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติใช่ครับก็สู่คำถามยอดฮิตนะคะผลลัพธ์ของการรับ Fresh Collagen เนี่ยอยู่ได้นานไหมแล้วก็กระบวนการหรือว่าวิธีการทำงานของสิ่งนี้เป็นอย่างไรคะมันอยู่ได้นานแค่ไหนนะครับอันนี้จริงๆก็ปกติมันอยู่ได้นานประมาณ 6-8 เดือนนะครับสำหรับบางเคสขึ้นกับการดูแลของเราด้วยนะครับว่าให้มันอยู่ได้นานมากขึ้นหรือ
ถ้ามีกิจกรรมหรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวกับการใช้สายตาหรือโดนสิ่งแวดล้อมต่างๆที่ทำให้มันหมดเร็วจะหมดเร็วกว่าปกตินะครับวิธีการในการทำงานของตัว Fresh Collagen นะครับจริงๆตรงไปตรงมาเลยนะครับเราเติมไปบริเวณใต้ตาที่เกิดจากเราขาดคอลลาเจนงั้น Fresh Collagen ก็คือการเติมคอลลาเจนเข้าไปลงที่ใต้ผิวโดยตรงนะครับข้อดีของมันก็คือเป็นการเติมเข้าไปโดยตรงแล้วก็ทำให้มันดูเต็มขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้ผิวบริเวณละเอียดขึ้นแล้วก็เพิ่มความละมุนและก็เพิ่มความชุ่มฉ่ำบริเวณใต้ผิวบริเวณนั้นโดยสรุปเป็นอย่างนี้ใช่ไหมการเติม Fresh Collagen เนี่ยเสมือนหนึ่งว่าเข้าไปเติมความชุ่มชื้นนะคะให้ผิวเนี่ยกลับมาเรียบเนียนดูสมูทขึ้นนะคะนี่คือผลลัพธ์เนาะที่ได้จาก Fresh Collagen นี้นะคะซึ่งจริงๆตรงนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลด้วยซึ่งกิ๊บก็ยังคงมองอย่างนั้นเช่นเดียวกันว่าการวางแผนการรักษาที่ดีจะทำให้เราเนี่ยสามารถเลือกรับบริการได้อย่างถูกต้องค่ะขั้นตอนสำคัญที่สุดคือการประเมินเพราะผิวรอบดวงตาของแต่ละคนมีโครงสร้างและความต้องการแตกต่างกันอย่างของคุณจิ๊บพูดถึงของคุณจิ๊บเลยจะมีของริ้วรอยใต้ดวงตาแล้วก็เป็นเส้นกระขีดๆนะครับพวกนี้เกิดจากคอลลาเจนที่หายไปนะครับอันที่2คือริ้วรอยแล้วเริ่มจะมีเรียกว่ามีถุงใต้ตานิดหนึ่งอันนี้คำว่าเป็นถุงนี้เกิดจากความหย่อนคล้อยของบริเวณเส้นเอ็นรอบดวงตาหรือว่ากระดูกเบ้าตารอบดวงตาที่มันสุดตัวงั้นวิธีแก้ไขก็คือต้องแก้ที่จุดนั้นด้วยอย่างเช่นมันมีถุงเนี่ยอาจจะต้องแก้ด้วยการยกตรงเส้นเอ็นและก็ตรงกระดูกซึ่งอันเนี้ยต้องใช้เป็นตัวฟิลเลอร์ชั้นลึกงั้นการแก้ไขริ้วรอยใต้ดวงตานอกจากเฟสคอลลาเจนอาจจะเป็นในเรื่องของฟิลเลอร์ชั้นลึกเพื่อให้เกิดการยกกระชับของเส้นเอ็นและก็เติมตรงมวลของกระดูกที่มันสุดตัวลงไปถึงจะแก้ไขได้ทั้งหมดนะครับก่อนเลือกผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพสิ่งสำคัญไม่ใช่แค่ชื่อแบรนด์แต่คือข้อมูลและที่มาที่ตรวจสอบได้ Fresh Collagen มาในบรรจุภัณฑ์ที่ปิดสนิทพร้อมข้อมูลผู้ผลิตและรายละเอียดบนฉลากอย่างชัดเจนผลิตภัณฑ์กลุ่มคอลลาเจนเป็นทางเลือกหนึ่งในการดูแลตัวเองในชีวิตประจำวันข้อมูลทั้งหมดอ้างอิงจากผู้ผลิตสามารถตรวจสอบที่มาของสินค้าผ่าน QR Code หรือ Barcode เพื่อยืนยันข้อมูลจากบริษัทผู้ผลิตโดยตรงระหว่างทำจะเป็นการดูแลอย่างเบามือโดยแพทย์จะควบคุมปริมาณและตำแหน่งอย่างละเอียดหลังทำนะคะกิ๊บรู้สึกว่าผิวของกิ๊บนะคะสดชื่นขึ้นนะคะและที่สำคัญกิ๊บรู้สึกว่ากิ๊บสามารถกลับมาดูดีได้อย่างเป็นธรรมชาติซึ่งตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์แล้วก็ความต้องการของกิ๊บมากๆเลยค่ะครับสำหรับหลังทำในเคสของคุณกิ๊บนะครับก็จะได้ในเรื่องของ3อย่างนะครับก็คือในเรื่องของรอยค้ำนะครับรอยค้ำเนี่ยหลังทำมันจะดีขึ้นทันทีนะครับประมาณ 50% นะครับแล้วอันที่2ก็คือล่องลึกนะครับอันนี้ล่องลึกเนี่ยมันจะดูเต็มขึ้นก็คือแทบจะประมาณ 100% สำหรับการเติมนะครับส่วนอันที่3ก็คือริ้วรอยนะครับส่วนริ้วรอยเนี่ยอาจจะต้องรอนะครับเพราะว่าเป็นการเติมคอลลาเจนและทำให้เกิดกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนเพิ่มเติมด้วยงั้นมันจะเห็นผลประมาณเต็มที่ประมาณ1 เดือนถึง2 เดือนนะครับงั้นการเปลี่ยนแปลงทั้งรอยค้ำใต้ตานะครับริ้วรอยใต้ตานะครับความลึกใต้ตาจะค่อยๆดีขึ้นค่อยเป็นค่อยไปนะครับดูเป็นธรรมชาตินะครับแล้วจะเห็นผลเต็มที่ประมาณ 1-2 เดือนแล้วก็อยู่ได้นานประมาณ 5-6 เดือนนะครับบางเคสอยู่ได้นานประมาณ 7-8 เดือนได้เลยนะครับการดูแลผิวในแบบของ Prima Talk คือการส่งต่อความรักให้กับตัวเองผ่านการเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเพราะคุณคือเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดในแบบของตัวเอง Fresh Collagen คือแนวทางที่เน้นความใส่ใจในคุณภาพผิวเพื่อผลลัพธ์ที่ดูดีและสดใสอย่างเป็นธรรมชาติเพื่อให้ทุกการสบตาของคุณสะท้อนความมั่นใจในเวอร์ชั่นที่สมบูรณ์แบบที่สุด